ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัยก็ขอความเจริญในธรรมจงพึงบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนคนดีกลุ่มวิปัสสนาทุกท่านวันนี้อาตมาได้กลับมาพบกับท่านทั้งหลายอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ไม่ได้พบกันมาเป็นเวลานานพอช่วงเวลาถ้ากลับเมืองไทยทีไรก็มีเรื่องยุ่งๆนะไม่ค่อยได้อยู่เป็นที่ ก็ไม่เคยได้มาพบกับท่านทั้งหลายการพบกันวันนี้ก็ตรงกับวันที่26เดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช2568ถ้านับทางจันทรคติก็ตรงกับวันแรม15ค่ำเดือน6ปีมะเสงวันนี้เป็นวันพระวันธรรมสวนะเป็นวันพระใหญ่สิ้นเดือนซึ่งวันนี้พระสงฆ์จะต้องไปลงอุโบสถกันที่วัดไทยถ้าไม่ตรงกับวันเสาร์อาทิตย์ก็จะเริ่มในเวลา4โมงเย็นแต่ถ้าวันไหนตรงเสาร์อาทิตย์วันพระที่ลงอุโบสถเป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็จะลง5โมงเย็นวันนี้ก็คงจะเป็น4โมงเย็นก็ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธเราควรจะใช้วิจารณญาณต่างๆในการฟังเพราะว่าตอนนี้ก็มีเรื่องราวของพระให้ชาวพุทธได้ขบคิดแล้วก็ให้เป็นการเสื่อมศรัทธาจากการทำบุญเป็นจำนวนมากถ้าเรื่องราวเกิดขึ้นกับวัดเล็กๆเป็นวัดที่ไม่มีชื่อเสียงก็จะไม่กระทบกระเทือนจิตใจของพวกชาวพุทธเท่าไหร่แต่บังเอิญว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นที่ท่านทั้งหลายได้รับฟังอยู่มันเกิดขึ้นกับวัดใหญ่ๆก็ทำให้มีความกระทบกระเทือนกับศรัทธาเป็นอย่างมากแต่ว่าโยมอยากจะให้โยมได้มีศรัทธาที่มั่นคงในพระศาสนาเพราะว่าพระที่อยู่ในเมืองไทยมีจำนวนถึงนะเกือบ300,000รูป300,000รูปเนี่ยที่อาตมาเคยอุปมาให้ฟังว่าพระก็เหมือนนักมวยนะการที่คนเข้าไปในค่ายมวยไปซ้อมไปแข่งขันก็เพื่อที่จะได้เป็นแชมป์โลกแต่ว่านักมวยไม่ได้ประสบความสำเร็จกันทุกคนบางคนก็ประสบความสำเร็จบางคนก็ไม่ประสบความสำเร็จแต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยประสบความสำเร็จการเป็นพระบวชมาก็หวังว่าจะไปนิพพานหวังจะไปพ้นทุกข์กันแต่ว่าเมื่ออยู่ไปอยู่มามันก็อาจจะเกิดกิเลสตัณหายังไม่สามารถที่จะตัดได้มันก็ย่อมเกิดขึ้นได้แต่ว่ามันเกิดขึ้นเป็นรายบุคคลบางคนประกาศว่าไม่เข้าวัดพอเกิดเรื่องแบบนี้จะไม่เข้าวัดไม่ทำบุญแล้วจะไปทำบุญกับหมูกับหมาดีกว่าอะไรก็ว่ากันไปอย่างนี้ก็อาจจะพูดถูกเหมือนกันแต่ถูกส่วนหนึ่งแต่ขอให้ท่านทั้งหลายได้แยกแยะให้ถูกเพราะว่าการประพฤติผิดของพระนั้นไม่ใช่มีเฉพาะสมัยนี้สมัยครั้งพุทธกาลก็เกิดขึ้นพระ300,000รูปมันจะเกิดขึ้นมันก็เป็นรายบุคคลเหมือนกับท่านทั้งหลายเคยได้ยินได้ฟังว่าพ่อบางคนเป็นพ่อบังเกิดเกล้าอาจจะไปข่มขืนลูกสาวแต่ถามว่าพ่อทุกคนจะต้องประพฤติตัวแบบนั้นหรือมันก็ไม่ใช่เป็นบางคนเท่านั้นสมัยครั้งพุทธกาลเหตุการณ์เลวร้ายแบบนี้นี่ก็เกิดขึ้นไม่ใช่เกิดขึ้นเฉพาะช่วงนี้สมัยครั้งพุทธกาลก็เกิดขึ้นไม่ต้องใครมากญาติโยมทั้งหลายแม้แต่พระประยุรญาติของพระองค์นะยังถูกแผ่นดินสูบเลยคนใกล้ชิดเป็นพญาติแท้ๆก็ยังถูกแผ่นดินสูบถึง2 คนอย่างพระเทวทัตนี่ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องด้วยเป็นลูกพี่ลูกน้องด้วยแล้วก็เป็นพี่ของภรรยาด้วย
นะใกล้ชิดมากถือว่าเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขถือว่าเป็นเทือกเถาหล่อกอเลยแหละก็ยังถูกแผ่นดินสูบยังทำความชั่วหรืออย่างสุปพุทธะที่เป็นอาด้วยแล้วก็เป็นเป็นเรียกว่าถ้าภาษาเราธรรมดาก็คือเป็นพ่อของภรรยานะก็คือพ่อตาก็ยังถูกแผ่นดินสูบเนี่ยเพราะฉะนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับศาสนามันเกี่ยวกับคนที่อยู่ในศาสนาก็ขอให้ญาติโยมได้มั่นคงในการประพฤติปฏิบัติส่วนเรื่องที่มันเกิดขึ้นมันก็เป็นเรื่องของบุคคลใครทำก็คนนั้นก็รับกรรมไปจะจริงเท็จหรือยังไงหรืออะไรก็อย่าไปใส่ใจเอามากก็พยายามเลือกตัวบุคคลเลือกวัดที่จะอาจจะทำบุญเอามันก็อาจจะมีก็มีบ้างเนาะแต่ส่วนใหญ่ก็อาจจะมีเยอะที่ไม่เป็นข่าวก็มีอยู่แต่ถ้าเรามีความมุ่งมั่นศรัทธาในพระศาสนาอย่าหวั่นไหวศรัทธาให้ศรัทธามั่นคงอย่างเขาบอกว่าศรัทธาหัวเต่าศรัทธาฟ้าแลบนะอย่างนั้นไม่เอาต้องศรัทธาที่มั่นคงศรัทธาหัวเต่าก็ผุๆโผล่ๆศรัทธาฟ้าแลบก็มาแวบๆเหมือนฟ้าแลบอะไรอย่างนี้เป็นต้นต้องมั่นคงนะต้องมั่นคงศรัทธาในพระศาสนาเขาถึงบอกว่าอย่ายึดตัวบุคคลไงอย่ายึดตัวบุคคลแม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก่อนจะปรินิพพานเนี่ยพระอานนท์ก็ถามว่าหลังจากที่พระองค์ปรินิพพานไปแล้วจะตั้งใครเป็นศาสดาพระองค์ยังไม่ตั้งใครเลยพระองค์ก็บอกว่าตรัสว่าธรรมก็ดีวินัยก็ดีที่เราตถาคตได้บัญญัติแล้วได้สอนแล้วอันนั้นจะเป็นศาสดาของเธอทั้งหลายเนี่ยไหมก็หมายความว่าพระองค์ไม่ให้ยึดติดในตัวบุคคลเพราะถ้ายึดติดในตัวบุคคลเนี่ยถ้าเราผิดหวังเนี่ยเราจะพาลเหมือนพลอยหมดกำลังใจในเรื่องของศาสนาหลายคนทุกวันนี้ไม่เข้าวัดเพราะเบื่อพระเบื่อพระไปทำบุญกับหมูกับหมาทำบุญกับโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ใน social ก็โจมตีไปเอารูปพระที่มีญาติโยมไปทำบุญถวายอาหารเยอะๆแล้วก็มาเปรียบเทียบกับคนที่ไม่มีอย่างงี้เป็นต้นเพราะนั้นถ้ามันเกิดเรื่องอย่างนี้มาก็ขอให้ญาติโยมได้มีศรัทธาในในศาสนาอย่างมั่นคงไม่หวั่นไหวไม่หวั่นไหวเพราะว่าเรื่องราวแบบนี้ที่เกิดขึ้นกับพระสงฆ์เนี่ยสมัยครั้งพุทธกาลบางทีก็ดื้อมีครั้งหนึ่งที่อ่าที่เกิดขึ้นขนาดพระองค์ไปห้ามแล้วยังไม่ยอมที่ฝ่ายวินัยทรกับฝ่ายธรรมกถึกมีมีการทะเลาะกันพระองค์ก็เลยต้องหนีไปอยู่ที่วัดที่ในป่าจึงมีปางป่าเลไลที่มีช้างมีลิงเอาน้ำผึ้งไปถวายนั่นแหละมันก็เกิดขึ้นมาแล้วขนาดมีพระพุทธเจ้าอยู่แท้ๆก็ยังเกิดเรื่องราวแบบนี้นะนั้นขอให้โยมได้อย่าหวั่นไหวในเรื่องของของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอันนี้ไม่ได้ออกมาแก้ตัวแต่ขอให้เรามั่นคงสิ่งเหล่านี้ใครทำใครได้นะเหมือนเวลาโยมเห็นเขามาบริจาคมาขอรับบริจาคสร้างนั่นสร้างนี่เนี่ยโยมบุญโยมสำเร็จไปแล้วโยมทำนะแต่ถ้าพระเอาปัจจัยโยมไปทำไม่ดีมันก็เป็นเรื่องที่เขาจะต้องรับกรรมของเขาเองแต่สำหรับบุญนั้นสำเร็จไปแล้วไม่อย่าเราอย่าไปยึดติดเราอย่าไปยึดติดในตัวบุคคลถ้ายึดติดในตัวบุคคลแล้วมันก็เกิดเรื่องแบบนี้พอเกิดเรื่องแล้วก็ทำให้เราเสื่อมศรัทธาเสื่อมศรัทธาในตัวของพระสงฆ์ก็ต้องยอมรับว่าในจำนวนมากมายมันก็ต้องมีที่ประพฤติไม่ดีที่ทำให้โยมเสื่อมศรัทธาแต่สำหรับพวกเรานักชาวปฏิบัติแล้วเนี่ยต้องมั่นคงในหลักคำสอนเราเชื่อมั่นถ้าเรามีความเชื่อมั่นในพระรัตนตรัยไม่สั่นคลอนเลยเนี่ยเชื่อมั่นจริงๆแล้วเนี่ยเป็นถึงโสดาบันใช่ไหมโยมนะไม่มีความลังเลสงสัยในพระรัตนตรัยไม่มีความสงสัยในเรื่องของพระพุทธเจ้า
ไม่มีความสงสัยในเรื่องของพระธรรมไม่มีความสงสัยในเรื่องของพระสงฆ์แล้วเนี่ยในเป็นถึงระดับโสดาบันเลยนะนี่ก็ขอให้ญาติโยมได้มีความมั่นคงมีความมั่นคงแม้จะมีข่าวมันก็มีมาเรื่อยๆนั่นแหละอย่างที่อาตมาอุปมาให้ฟังเนี่ยคนไม่ใช่มันเหมือนอย่างเอ่อแม่บางคนใจร้ายไปทำแท้งถามว่าแม่ทุกคนจะทำแบบนั้นไหมมันก็ไม่ได้ทำทุกคนเป็นบุคคลพ่อบางคนข่มขืนลูกก็ถามว่าจะทำทุกคนไหมมันก็ไม่ได้ทำทุกคนมันเป็นบางคนเท่านั้นก็เหมือนกันพระก็มีทำผิดวินัยทำความชั่วเสื่อมเสียอย่างนี้ถือว่าบาปมากเสื่อมเสียถึงคณะสงฆ์อย่างเงี้ยถ้าเป็นรายบุคคลเสื่อมเสียบุคคลก็ถือว่าเป็นบาปพอแล้วนี่มาทำให้คณะสงฆ์ได้เสื่อมเสียทำให้คนเสื่อมศรัทธามากก็ทำให้บาปมากไปอีกนะเราก็ไม่ต้องมาสนใจวันนี้จะมาอยากจะพูดถึงเรื่องธรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ตัดมากที่สุดตัดบ่อยที่สุดและหลังจากที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณคือค้นพบความจริง4อย่างก็คือทุกข์ก็คือสภาพทนได้ยากสมุทัยเหตุที่ทำให้ทุกข์เกิดนิโรธคือความดับทุกข์แล้วก็มรรคข้อปฏิบัติไปสู่ความดับทุกข์เราเรียกว่าอริยสัจสี่นี่คือความจริง4อย่างเนี่ยพุทธเจ้าจะอุบัติหรือไม่อุบัติความจริงตรงนี้มันก็มีอยู่แล้วพระธรรมที่มีอยู่คู่โลกแล้วแต่ว่าพระพุทธเจ้าเป็นคนค้นพบเป็นคนค้นพบพุทธเจ้าทุกพระองค์ที่ตรัสรู้มาแล้วกำลังตรัสรู้หรือจะตรัสรู้ข้างหน้าก็ตรัสรู้เรื่องเดียวกันนี่แหละก็คืออริยสัจสี่นะและในบรรดาอริยสัจสี่ที่พระองค์ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณและพระองค์ก็แตกแขนงมามากมายเป็นหลักคำสอนถึง84,000 ข้อหรือ84,000พระธรรมขันธ์ก็มีพราหมณ์มาถามเหมือนกันมีคนมาถามพระองค์ว่าคำสอนมากมายขนาดนั้นถ้าจะย่อให้มันเหลือ1ได้ไหมเหลือคำเดียวเนี่ยพระองค์ก็บอกได้ก็คือสตินั่นแหละสติเพราะนั้นการปฏิบัติธรรมมันก็คือเรื่องของสติสติก็มีคนอุปมานะครูบาอาจารย์สมัยโบราณเขาก็อุปมาว่าในบรรดารอยช้างทั้งหมดในบรรดารอยสัตว์ทั้งหมดเนี่ยรอยช้างนี่จะใหญ่สุดก็เหมือนสติเนี่ยจะคุมทั้งหมดนะแต่สิ่งที่พระองค์สอนบ่อยๆสอนมากๆก็มีอยู่2เรื่องสอน2เรื่องแล้วมีอยู่เรื่องหนึ่งที่ทำให้พระองค์ทำให้ผู้ฟังเนี่ยได้สำเร็จเป็นโสดาบันมากที่สุดสิ่งแรกพระองค์พูดรวมๆก็พูดถึงสิกขา3ก็ประกอบด้วยศีลประกอบด้วยสมาธิประกอบด้วยปัญญาทำไมพระองค์พูดถึงศีลก่อนโยมจะปฏิบัติให้พ้นทุกข์เนี่ยโยมอันดับแรกโยมต้องได้อัตภาพความเป็นมนุษย์ก่อนถ้าโยมยังไม่ได้อัตภาพความเป็นมนุษย์เนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะปฏิบัติทำให้พ้นทุกข์ได้และสิ่งใดล่ะที่จะทำให้เราได้อัตภาพความเป็นมนุษย์ก็คือศีลโดยเฉพาะศีล5เพราะฉะนั้นโยมตัดสินได้เลยว่าชาติที่แล้วเราศีลค่อนข้างดีถ้าเราศีลไม่ดีเนี่ยไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์เพราะศีล5ทำให้เกิดเป็นมนุษย์เมื่อได้เกิดเป็นมนุษย์มันก็มีโอกาสที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วทำให้เราพ้นทุกข์ได้ถ้าเรายังไม่ได้อัตภาพความเป็นมนุษย์เนี่ยมันไม่มีทางไม่มีทางที่จะได้บรรลุธรรมแม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเวลาพระองค์จะมาเพ็ญบารมีก็ต้องมาเกิดเป็นมนุษย์บ่อยที่สุดเวลาพระองค์ช่วงเป็นพระโพธิสัตว์กำลังมาเพ็ญบารมีที่จะมาเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์จะไม่เกิดในอรูปภพเพราะว่าอายุมันยืนมันเสียเวลา84,000 กับอย่างเนี้ยมัวแต่ไปเสวยสุข
ไปเป็นพรหมที่ไม่มีรูปโอกาสที่หรือเวลาที่จะมาทำความมาเป็นบารมีที่จะมาเป็นพุทธเจ้านะมันก็เสียเวลาไปดังนั้นเวลาพระองค์ไปเกิดเป็นพรหมเนี่ยก็จะมีวิธีการที่เหมือนกับการฆ่าตัวตายนะแต่ว่าถ้าภาษาในของพระโพธิสัตว์เขาจะไม่เรียกว่าฆ่าตัวตายแต่ว่าจะไม่ได้อัตภาพความเป็นพรหมนะต้องกลับมาเป็นมนุษย์นะเมื่อเป็นมนุษย์แล้วก็อย่าไปพลาดอีกนะบางชาติพระองค์ก็พลาดนะพลาดไปผิดศีลข้อที่3เข้านะก็กลับเพศก็กลายกลับเพศเป็นสตรีเพศนะก็เสียเวลาก็ทำให้การบำเพ็ญบารมีเพื่อจะเป็นพุทธเจ้านั้นช้าลงไปอีกดังนั้นก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องได้อัตภาพความเป็นมนุษย์ก่อนสิ่งที่จะทำให้เราได้อัตภาพความเป็นมนุษย์ก็คือศีลห้ายิ่งศีลห้าบริสุทธิ์เท่าไหร่ก็ทำให้สรีระร่างกายของเรานั้นสมบูรณ์มากขนาดเท่านั้นนะเราสังเกตไหมคนเราเกิดมาบางคนต่ำบางคนสูงบางคนดำบางคนขาวบางคนหล่อบางคนสวยนะสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันมีเหตุมีปัจจัยทั้งนั้นนะบางคนเป็นนายแบบนางแบบบางคนเป็นดาราก็เอาสรีระร่างกายเอาความหล่อความสวยนะความหุ่นดีของตัวเองมาเป็นอาชีพนะร่ำรวยมหาศาลนะนะมากสบายกว่าพวกชาวไร่ชาวนาเงินแสนชาวไร่ชาวนากว่าจะได้นะต้องทำงานกันเป็นปีๆอย่างคนทำไร่อ้อยทำไร่มันเนี่ยเงินกว่าจะได้ต้องเงินปีถึงจะได้แต่ถ้าคนมีสรีระร่างกายคนที่มีร่างกายที่สมบูรณ์ร่างกายที่เรียกว่าสมส่วนมีความสวยความหล่อนะไปอีเวนต์ทีก็1 ชั่วโมงได้มา300,000ออกอีเวนต์ทิ้ง300,000นะไปเป็นพรีเซนเตอร์ทิ้งโฆษณาชิ้นหนึ่ง15 ล้าน20 ล้านนะชาวไร่ชาวนานี่โอกาสที่จะจับเงินล้านนี้ไม่มีเลยบางคนในชีวิตไม่มีโอกาสได้เห็นเงินล้านแต่ถ้าเป็นดาราเป็นนายแบบเนี่ยเงินล้านหาแป๊บเดียวได้ออกอีเวนต์ออกงานทิ้ง300,000400,000ค่าตัวชาวไร่ชาวนาทำงานเป็น10ปีกว่าจะได้เงิน300,000400,000เนี่ยมันก็เกิดมาจากการรักษาศีลของเราศีลยิ่งบริสุทธิ์ก็ยิ่งทำให้สรีระร่างกายของเราสมส่วนสมประกอบเกิดมาไม่ดำนะไม่ดำมากรูปร่างไม่ขี้ริ้วขี้เลนะเพราะว่ารักษาศีลบริสุทธิ์ยิ่งบริสุทธิ์มากเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้สรีระร่างกายความอัตภาพความเป็นมนุษย์ของเราก็สมบูรณ์มากขนาดนั้นเนี่ยนั้นจะเห็นว่าในสิกขา3 อย่างเนี่ยนะที่คนจะพ้นทุกข์ได้นะมันต้องเริ่มต้นมาจากศีลก่อนนะโดยเฉพาะพระป่านะที่เป็นศิษย์หลวงปู่มั่นหลวงปู่เสาเนี่ยพระที่เป็นธรรมยุทธ์เนี่ยท่านจะเน้นเรื่องศีลนะท่านจะเน้นเรื่องศีลเป็นอันดับแรกเพราะศีลเป็นเบื้องต้นนะสำหรับในการปฏิบัติธรรมนะเพื่อที่จะได้บรรลุธรรมหรือได้เห็นได้ดวงตาเห็นธรรมเนี่ยศีลต้องเป็นสิ่งสำคัญนะเพราะถ้าศีลไม่บริสุทธิ์มันก็จะเป็นอุปสรรคต่อสมาธินะปฏิบัติอย่างไรก็ตามสมาธิมันก็ไม่เกิดพอเวลาเราปฏิบัติจิตสงบลงเนี่ยมันจะนึกถึงนะมันจะนึกถึงสิ่งที่เราทำไม่ดีไว้สิ่งที่เราผิดศีลไว้เหมือนกับเหมือนกับมเหสีของพระเจ้าประเสนที่โกศลใช่ไหมที่ทำความดีมาตลอดนะแต่มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ได้ไปโกหกสามีขึ้นมาเวลาตายดันไปนึกถึงสิ่งที่ไปโกหกสามีนะก็เลยทำให้ไปตกนรกอยู่7 วันตอนที่พระเจ้าประเสนที่โกศลจะทูลถามพระพุทธเจ้าว่ามเหสีตอนที่สวรรคตไปแล้วเนี่ยไปเกิดในสวรรค์ชั้นไหนเพราะมีความมั่นใจว่าการทำความดีของมเหสีของพระองค์นั้นจะต้องอยู่ในสวรรค์ชั้นใดชั้นหนึ่งแน่นอนแต่
พระพุทธเจ้าก็รู้ว่าพระนางนั้นได้ตกนรกอยู่เพราะว่าตอนจิตก่อนที่จะตายนะไปนึกถึงความชั่วที่ทำไว้นะด้วยผลตรงนั้นก็เลยไปตกนรกก็ไม่ก็ทำให้ลืมนะทำให้พระเจ้าประเสนที่โกศลนี่ลืมนะเฉพาะมาถึงวัดจะถามที่ไรก็ลืมทุกทีจนครบ7 วันนางขึ้นมาจากนรกแล้วมาอยู่ชั้นสวรรค์ก็ทำให้พระเจ้าประเสนที่โกศลไม่ลืมก็ทูลถามแต่ตอนนั้นนางได้ขึ้นมาจากนรกแล้วพุทธเจ้าก็บอกว่าอยู่ชั้นนั้นชั้นนี้มาพระเจ้าประเสนที่โกศลก็ตบอ่าตบเข่าตัวเองบอกแม่มันต้องอย่างนั้นแน่นอนอยู่แล้วเพราะทำความดีมาตลอดมันต้องอยู่ในสวรรค์อยู่แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาศีลไม่ดีเนี่ยเวลาไปปฏิบัตินะมันจะทำให้เราไปนึกถึงตรงนั้นขึ้นมามันก็ขัดขวางขัดขวางการบรรลุการขัดขวางที่จะทำให้เราได้สมาธินะดังนั้นเวลาพระท่านจะเข้ากรรมฐานนะเขาจะต้องมีการแสดงแสดงอาบัติกันก่อนหรือญาติโยมก็ต้องรับศีลอย่างน้อยก็ต้องศีล5หรือถ้าให้ดีก็ศีล8เพื่อให้ศีลมันบริสุทธิ์เมื่อศีลบริสุทธิ์แล้วเวลาปฏิบัติมันจะไม่มีข้อขัดข้องนะศีลมันส่งเราโดยตรงไปสู่ความพ้นทุกข์ไม่ได้นะจะเป็นสะพานเป็นบาทเป็นเบื้องต้นที่จะทำให้เกิดสมาธินะอย่างที่อาตมาอุปมาให้ฟังนะถึงแม้จะมีคำสรุปศีลในตอนท้ายก็ตามเวลาโยมไปรับศีลพระท่านจะสรุปศีลตอนท้ายว่าสีเลนะสุขติงยันตินะคนเราจะไปสุขติได้ก็เพราะศีลสีเลนะโภคสัมปทานะคนเราจะมีโภคทรัพย์ได้ไม่ถึงอริยทรัพย์ก็เพราะศีลนะคำว่าอริยทรัพย์ตรงนี้เนี่ยมันจะต่างกับทรัพย์ภายนอกโยมมีทอง5 บาทเดินไปเดินมาคนอื่นแย่งของเราไปได้แต่ถ้าโยมมีศีล5 ข้อไม่มีใครแย่งของเราไปได้ดังนั้นเรียกว่าอริยทรัพย์สีเลนะนิพุติงยันตินะคนเราจะไปนิพพานได้ก็เพราะศีลแต่ว่าถึงแม้จะมีคำสรุปตรงนี้ก็ตามแต่ศีลไม่ได้ส่งโดยตรงเหมือนที่อาตมาเคยอุปมาให้ฟังว่านิพพานเหมือนกับประเทศไทยวิปัสสนาเหมือนกับเครื่องบินส่วนศีลมันก็เหมือนกับบันไดหรืองวงช้างที่เราจะต่อจากอาคารไปสู่เครื่องบินถ้าไม่มีงวงช้างไม่มีบันไดเราก็ไม่สามารถจะขึ้นสู่เครื่องบินได้ก็ไม่สามารถจะเดินทางได้ดังนั้นเราจะเห็นว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านจะสอนเรื่องไตรสิกขาก็คือสิ่งที่ชาวพุทธจะต้องศึกษาเนี่ย3 อย่างก็จะเริ่มต้นด้วยศีลถ้าศีลไม่บริสุทธิ์มันไม่ทำให้เกิดสมาธิได้หรือเกิดสมาธิก็ไม่ใช่สมาธิที่จะถึงขั้นจะเกิดปัญญาก็อาจจะเกิดแค่คณิกะสมาธิหรืออุปจารสมาธิมันไม่เกิดอัปปนาสมาธิเนี่ยเพราะนั้นศีลจึงเป็นเบื้องต้นที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านจะพูดถึงบ่อยแต่ท่านจะพูดส่วนรวมๆต่อมาก็พูดถึงสมาธิก็ซึ่งมีผลมาจากเรามีศีลบริสุทธิ์แล้วเราก็ตั้งใจมีความเพียรพยายามตั้งใจที่จะเอาจิตเราอยู่ในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งคือหางานให้จิตมันอยู่ในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งอยู่ในฐานใดฐานหนึ่งโดยทั่วไปเราก็อยู่ในฐานจมูกดูลมเข้าดูลมออกลมหายใจเข้ายาวก็รู้ลมหายใจออกยาวก็รู้ลมหายใจเข้าสั้นก็รู้ลมหายใจออกสั้นก็รู้จะดูตามลมเอาอยู่ตรงฐานจมูกหรือบางคนก็เอาฐานที่ตรงท้องดูอาการพองยุบดูอาการพองยุบของท้องก็คือเอาอุปกรณ์ที่เรามีอยู่นี่แหละมาเป็นสิ่งที่จะพาเราไปสู่สมาธิก็อยู่ตรงนั้นเมื่อเกิดเป็นสมาธิหรือจะเป็นสมาธิถ้าเป็นของสมถะเนี่ยต้องการความเงียบต้องการความสงบต้องการความแนบแน่นถึงขั้นอัปปนาสมาธิแต่ถ้าเป็นของวิปัสสนาก็ใช้สมาธิสั้น
คณิกะสมาธิก็ได้แต่ว่าใช้ต่อเนื่องนะใช้ต่อเนื่องกันนะเพราะว่าถ้าเป็นสมถะจะไม่มีคำองค์บริกรรมนะจะไม่มีบัญญัตินะถ้าเป็นของสมถะเขาจะมีบัญญัตินะเช่นพุทโธพุทโธหรือยุบหนอพองหนอเนี่ยแต่ถ้าเป็นของวิปัสสนาจะไม่มีคำบัญญัติขึ้นมานะเอาตัวรู้เป็นหลักนะตัวสัมปชัญญะเป็นหลักนะเช่นเวลาเสียงมากระทบเราก็รู้กลิ่นมากระทบเราก็รู้นะไม่มีองค์บริกรรมนะไม่มีองค์บริกรรมทีนี้ถ้าสมาธิดีเกิดขึ้นถึงเป็นอัปปนานะคือจิตมันต้องแข็งจิตมันต้องมีพลังก่อนนะอย่างหลวงพ่อวิริยังท่านบอกว่าจิตมันต้องมีพลังก่อนมีพลังแล้วมันถึงจะยกได้มีกำลังที่จะยกนะยกให้ขึ้นเป็นวิปัสสนานะเห็นไตรลักษณ์ถ้าจิตมันไม่มีพลังจิตมันยังอ่อนอยู่เนี่ยมันไม่มีพลังที่จะไปเห็นไตรลักษณ์ได้นะก็ดีคนละอย่างนะดีคนละอย่างแต่การปฏิบัติธรรมเนี่ยโยมมันก็มีสองอย่างนะเราใช้สมาธิก็ได้หรือบางทีเราใช้การพิจารณาก็ได้นะพิจารณาเห็นอะไรก็จับมาเป็นกรรมฐานพิจารณาก็ได้นะเพราะมันก็เป็นการปฏิบัติกรรมฐานนะแต่ว่าขอให้รู้ว่าก่อนที่จะสมาธิดีต้องมีศีลดีก่อนเมื่อศีลดีแล้วก็ทำให้เกิดสมาธิเมื่อสมาธิแล้วก็ทำให้เกิดปัญญานะถ้าเราเริ่มมาจากสมถะทำให้จิตมันแข็งจิตให้มีพลังนะเมื่อจิตมีพลังแล้วก็สามารถที่จะยกจิตขึ้นสู่ไตรลักษณ์ขึ้นสู่วิปัสสนานะก็ได้นะเป็นขั้นเป็นตอนไปซึ่งทางฝ่ายอาจารย์ใหญ่หลวงพ่อหลวงปู่มั่นนะนิยมกันหรือทางของธรรมยุทธจะนิยมแต่ของเรานี่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นวัดมหาธาตุที่เราเอามาจากพม่าก็จะใช้วิธีดูอาการผ่องยุบผ่องท้องก็ลักษณะคล้ายๆกันแต่ขอให้โยมรู้ว่าถ้าเป็นสมถะมันต้องมีองค์บริกรรมมีบัญญัติขึ้นมาแต่ถ้าเป็นวิปัสสนาจะไม่มีคำบัญญัตินะจะมีตัวรู้เป็นหลักเนี่ยก็จะเห็นว่าศีลสมาธิปัญญาเรียกว่าสิกขาสามเนี่ยพระองค์จะเทศมากสอนมากที่สุดนะแล้วก็มีอีกหนึ่งหัวข้อนะที่พระองค์จะบรรยายหรือเทศมากก็คืออนุปปุพพิกถาโยมสังเกตไหมอนุปปุพพิกถาแล้วก็นิยมที่จะคนไหนที่เป็นเศรษฐีคนไหนที่มีฐานะเนี่ยพระองค์ก็จะเทศเรื่องนี้นะเป็นอันดับแรกเป็นอันดับมากนะเทศเรียกว่าเทศมากที่สุดนะแต่ว่าการปฏิบัติกรรมฐานเนี่ยมันจะทิ้งไม่ได้คือสตินะการปฏิบัติกรรมฐานเนี่ยสติเนี่ยเพราะฉะนั้นสติมันถ้าเรามีแล้วมันจะกั้นกิเลสมันจะทำให้เรารู้จักผิดชอบชั่วดีทำอะไรไม่ผิดพลาดถ้าเราขาดสติมาเนี่ยสังเกตดิคนเราบางทีถ้าอารมณ์มันแรงไปเช่นความโกรธมันมากเนี่ยสติมันจะขาดพอสติกลับมาแล้วเราก็จะมาเสียใจเราไม่น่าทำสตินี่เป็นตัวหลักอันนี้เรามาดูปุพพิกถาอนุปุพพิกถาสอนเรื่องการปฏิสนธิสอนเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารเนี่ยธรรมที่จะแล้วก็เป็นธรรมที่ทำให้คนฟังเนี่ยบรรลุเป็นโสดาบันมากที่สุดเลยนะโยมนะสำหรับอนุปุพพิกถามีอยู่5ข้อเนี่ยส่วนใหญ่จะทำให้คนเนี่ยบรรลุเป็นโสดาบันมากที่สุดยกตัวอย่างพระยศเนี่ยยศตื่นนอนมากลางดึกบ่นพึมพำที่นี่วุ่นวายเนาะที่นี่ขัดข้องเนาะเดินพึมพำมาปรากฏว่าถึงยานแก่กล้าทำให้เดินทางไปที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ตื่นขึ้นมาเดินจงกรมเพราะว่าพุทธกิจของพระองค์เนี่ย
เช้าออกบิณฑบาตโปรดสัตว์ค่ำก็สั่งสอนประชาชนทั่วเย็นก็สั่งสอนประชาชนทั่วไปค่ำก็สั่งสอนภิกษุภิกษุณีบัญญัติพระวินัยเที่ยงคืนตอบปัญหาเทวดาตีสี่ทรงแผ่ข่ายพยานตื่นขึ้นมาทำเดินจงกรมแผ่ข่ายพยานว่าสัตว์ใดที่ปรากฏในข่ายพยานพระองค์ก็จะไปโปรดปรากฏได้ยินพยสะพึมพำพึมพาที่นี่วุ่นวายเนาะที่นี่ขัดข้องเนาะพระองค์ก็เลยตอบว่าที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้องมาที่นี่เถิดเดี๋ยวเราจะแสดงธรรมให้ฟังพยสะจิตใจวุ่นอยู่ตรงนั้นแล้วเมื่อได้ยินก็เลยถอดรองเท้าเดินเข้าไปหาพระองค์ก็ตัดอนุปุพพิกถานี่แหละหลังจากที่ตัดอนุปุพพิกถาเสร็จทำให้พยสะได้สำเร็จเป็นโสดาบันเห็นไหมในฟังธรรม5 ข้อนี้แล้วก็ได้สำเร็จเป็นโสดาบันแต่หลังจากนั้นตอนเช้ามาวุ่นวายที่บ้านเพราะว่าลูกชายหายก็ตามหาก็ปรากฏว่าธรรมที่พ่อของพระยศได้สะสมมาก็ถึงคราวที่มันแก่กล้าแล้วก็ทำให้บังเอิญมันอาจจะไม่บังเอิญเนาะเพราะโลกนี้คงไม่มีบังเอิญหรอกเดินทางมาทางที่พระยศมาหาพระพุทธเจ้าไปเห็นรองเท้าก็จำได้ว่านี่รองเท้าของลูกชายพอเข้าไปหาก็มองไม่เห็นหรอกเพราะว่าเป็นพุทธานุภาพที่พุทธเจ้าได้บังไว้ไม่ให้พ่อกับลูกไม่ให้พ่อเห็นลูกแต่ลูกเห็นพ่ออยู่ก็นั่งข้างหลังพุทธเจ้านั่นแหละแต่พุทธเจ้าก็แสดงอนุปุพพิกถาให้พ่อพยศฟังพ่อพยศก็ได้สำเร็จเป็นโสดาบันพยศได้ฟังอนุปุพพิกถาครั้งที่2ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์เลยสำเร็จเป็นพระอรหันต์ยังไม่ได้บวชเลยสำเร็จเป็นฆราวาสเพราะนั้นพ่อก็เลยปฏิญาณตนเป็นอุบาสกคนแรกในพระพุทธศาสนาตอนนั้นก็มีแค่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็มีอุบาสกยังไม่มีอุบาสิกาและหลังจากที่พระยศได้บรรลุธรรมแล้วก็ได้บวชแล้วก็พ่อกับลูกก็เห็นกันก็เลยนิมนต์มาบ้านมารับภัตตาหารพระเจ้าก็มาแสดงอนุปุพพิกถาให้ฟังมารดาของพระยศก็ได้สำเร็จเป็นโสดาบันเป็นแสดงตนเป็นอุบาสิกาคนแรกในพระพุทธศาสนาขณะนั้นบริษัททั้ง4ก็ครบเลยภิกษุณียังไม่มีฉะนั้นช่วงนั้นภิกษุณียังไม่มีก็มีอุบาสกอุบาสิกามีภิกษุยังขาดภิกษุณีอยู่ก็เรียกว่าเป็น2 คนแรกเนี่ยเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าอนุปุพพิกถา5ที่พระองค์ทรงแสดงแก่ประชาชนจึงทำให้ได้สำเร็จเป็นโสดาบันสมัยก่อนการบรรลุธรรมเนี่ยไม่ได้บรรลุโดยการปฏิบัติแต่บรรลุโดยการฟังเพราะนั้นก็เข้าในตำราที่บอกว่าปัญญาจะเกิดได้เกิด3 ทางสุตตมยปัญญาที่เกิดจากการฟังอินตามยปัญญาที่เกิดจากการคิดพิจารณาแล้วก็ภาวนามยปัญญาที่เกิดจากการเจริญภาวนาหลังๆมานี่ปัญญาแก่กล้าของคนเราก็น้อยลงต้องลงมือปฏิบัติก็เหมือนบัวที่มันอยู่ใต้น้ำมันอยู่ไม่ได้อยู่ในโคลนนะมันอยู่ใต้น้ำพอวันต่อมาได้ฟังธรรมซ้ำๆปฏิบัติซ้ำๆก็มีโอกาสที่จะเบ่งบานได้ไม่เหมือนกับบัวใต้น้ำพอได้มาฟังธรรมก็ได้สำเร็จสำเร็จเป็นพระอรหันต์บ้างสำเร็จเป็นอริยบุคคลตั้งแต่โสดาบันขึ้นมาจะเห็นว่าพระองค์แสดงอนุปุพพิกถานี่หลายท่านก็คงจะเคยได้ยินได้ฟังมาแล้วว่าอนุปุพพิกถานั้นพระองค์ได้บรรยายถึงเรื่องอะไรบ้างอันดับแรกพระองค์ก็พูดถึงเรื่องทานเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาพระองค์จะไปแสดงอนุปุพพิกถาเนี่ยคนฟังจะเป็นเศรษฐีเป็นคนมีเงินเป็นส่วนใหญ่ก็จะพูดถึงการให้ทานในการให้ทานนั้นมันไม่ต้องไปเลือกว่าเราจะมีหรือไม่มีขอให้เรามีจิตใจที่อยากจะท
นะจิตที่อยากจะให้เนี่ยมันบริสุทธิ์จิตที่ให้มันเบาโยมสังเกตตัวเองก็ได้จิตที่คิดจะให้มันจะเบากว่าจิตที่คิดจะเอาจิตที่คิดจะเอาเนี่ยมันหนักทำให้กระวนกระวายมันจะแสดงออกมาทางร่างกายให้เห็นชัดนะกระวนกระวายหน้าตาก็เห็นชัดแต่คนที่มันคิดจะให้เนี่ยจิตใจมันเบามันก็บ่งบอกไปถึงหน้าตานะหน้าตาผ่องใสหน้าตาอิ่มเอิบที่อยากจะให้เพราะนั้นอันดับแรกของอนุปปิกถาก็คือเรื่องทานพูดถึงการให้ทานพูดถึงอานิสงส์ของการให้ทานนะว่ามันดีอย่างไรนะมันดีอย่างไรนะสมัยก่อนนี่ถ้าคนไหนเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนี่ตั้งโรงทานไว้หน้าบ้านเลยนะเราจะเห็นว่าเมื่อตอนเกิดโควิดนะเกิดวิกฤตโควิดมาเนี่ยก็มีเขาเรียกว่าตู้บอกบุญตู้บุญใช่ไหมเอาของไปไว้นะแต่นี้คนมันก็ทำลายไปเสียนะคนโลภมากคนมันก็ไปกวาดเอาหมดเลยตระเวนเลยเอารถไปตระเวนอันไหนมีก็ขนออกไปหมดนะนี่ก็เกินไปอีกแต่เหมือนโรงทานสมัยนี้เนี่ยเมืองไทยเรานิยมที่จะอ่าเวลามีงานกฐินมีงานผ้าป่าก็นิยมที่จะไปแจกโรงทานมันไม่ใช่กินกันในงานแล้วมันขนกันไปเลยก็ทำให้มันเสียบรรยากาศนะทำให้คนที่มีความตั้งใจนั่นนะเสียนะจิตเสียนะแทนที่จะได้บุญก็กลับมาโกรธเคืองไอ้คนที่มาเอาอีกนะคนเราเดี๋ยวนี้ไม่รู้จักพอถ้าเรามีตู้บุญเหมือนสมัยก่อนเนี่ยมันขนไปหมดเลยนะถ้าตั้งกล้องวงจรปิดเอาไว้นี่เห็นนะขนไปหมดแทนที่จะหยิบเอาเฉพาะแค่กินเนี่ยเดี๋ยวนี้โรงทานก็เหมือนกันเนี่ยบางทีกาแฟเนี่ยโยมกาแฟนี่พอรับไป1แก้วแล้วก็เอาขวดมากรอกเอาแต่น้ำเอาน้ำแข็งทิ้งแล้วก็มาขอใหม่นะกว่าจะเสร็จงานเนี่ยหมดได้เป็นห้าห้าขวดใหญ่ๆ6ขวดใหญ่ๆหรือจะเป็นของอะไรที่มันอยู่ในซองในอะไรก็จับใส่ไม่เคยนึกถึงคนอื่นน่ะพอเสร็จงานนี่โอ้โฮรถแปะเลยรถเต็มรถเลยไม่รู้กินหมดหรือเปล่าหรือนะมันเห็นแก่ตัวคนสมัยนี้สมัยก่อนนี่ทางพวกเศรษฐีก็จะตั้งโรงทานมาใครผ่านมาผ่านไปไม่มีข้าวกินก็ไปขอกินได้นะแต่สรุปแล้วการให้ทานก็เป็นสิ่งเบื้องต้นนะครับที่เราจะต้องเตรียมเสบียงในการเดินทางเพราะว่าวัฏสงสารของพวกเราทั้งหลายเนี่ยมันยังยาวไกลหรือไม่แน่ถ้าใครสามารถที่จะทำให้มันสั้นได้หรือหมดการเดินทางสิ้นสุดการเดินทางได้ในชาตินี้ก็อนุโมทนาแต่ถ้ายังไม่สามารถที่จะทำให้หนทางที่จะไปสู่ความพ้นทุกข์หมดได้นะเราก็จะต้องมีเสบียงติดตัวไว้นะสำหรับการเดินทางไกลก็คือการให้ทานนั่นเองนะทานจึงเป็นสิ่งเบื้องต้นที่เราทำกันง่ายๆนะทำได้ทุกที่นะทำได้ทุกที่ประการที่2พูดถึงเรื่องศีลนะศีลก็ยังมีความสำคัญอยู่เพราะถ้าไม่มีศีลมันบรรลุธรรมไม่ได้บรรลุธรรมไม่ได้หรือมันจะได้แค่อาจจะเป็นสมาธิเล็กๆน้อยๆแต่จะบรรลุถึงขั้นที่จะเป็นโสดาบันสกทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์ไม่ได้เพราะฉะนั้นศีลต้องดีเนี่ยพูดถึงศีลพูดถึงอานิสงส์ของศีลคนที่มีศีลแล้วมันไม่เดือดร้อนจะไปที่ไหนก็องอาจไม่ต้องกลัวว่าคนนั้นจะมาชี้โทษเราจะมาชี้โทษเราคนนี้จะมาชี้โทษเราก็ขอให้เรามีความมั่นคงในเรื่องของศีลนะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมัยเป็นพระโพธิสัตว์เนี่ยพระองค์บำเพ็ญบารมีเรื่องศีล1ชาติเลยนะบำเพ็ญบารมีนะมันจะทำอะไรก็กลัวศีลจะขาดแม้แต่มีคนมาทำร้ายตัวเองก็ไม่กล้าที่จะไปฆ่าไปแกล้งไปทำลายเขากลัวศีลจะขาดศีลนี่สำคัญเราจะเห็นว่าในฝ่ายของพระป่าเนี่ยจะในเรื่องศีลเป็นสิ่งสำคัญนะพระวินัยนี่ต้องเปี้ยนะต้องเปี้ยต้องทำแบบ
นะสุดยอดเลยนะถ้าเราจะเข้าไปในสำนักของปฏิบัติเนี่ยนะเขาจะปฏิบัติตามศีลปฏิบัติตามข้อวัดปฏิบัติของพระเขาไม่ได้สนใจนะเวลาเราเป็นใครไปเนี่ยนะเขาจะถามพรรษาก่อนเลยนะจะถามพรรษาก่อนถ้าเราพรรษาแก่กว่าเขาจะต้องหาผ้ามาปูให้เรานะเอาน้ำมาให้เราล้างเท้านะแล้วก็ปฏิบัติเป็นเรียกว่าอ่าเคร่งครัดพระวินัยมากนะเนี่ยเขาเพราะศีลบริสุทธิ์ก็ทำให้การปฏิบัติมันเกิดผลนะเพราะนั้นอนุปุพพิกถาก็จะสอนเรื่องของศีลนะคนเราโดยเฉพาะพื้นฐานของความเป็นมนุษย์นอนต้องมีศีลห้าถ้าไม่มีศีลห้าความเป็นมนุษย์ก็เราก็บกพร่องเราบกพร่องความเป็นมนุษย์ไม่สมบูรณ์เราจะเห็นว่าบางคนอันนี้เราไม่ได้ว่ากันนะแต่หมายความว่าชี้ให้เห็นบางคนเกิดมาก็พิกลพิการบางคนเกิดมาก็ไม่สมประกอบก็เพราะว่าศีลไม่ดีศีลไม่ดีแต่บางคนเกิดมาอย่างที่บอกเนี่ยเอารูปร่างหน้าตาที่ซึ่งมีผลมาจากการรักษาศีลดีเนี่ยเอามาประกอบอาชีพเลี้ยงชีพร่ำรวยเงินทองมากมายได้เพราะนั้นข้อที่สองก็คือเรื่องของศีลข้อที่สามเรื่องของสวรรค์เรื่องของสวรรค์จะบรรยายในเรื่องของสวรรค์ว่าเมื่อทำความดีแล้วเนี่ยบรรยากาศของสวรรค์มันดีอย่างไรเสวยสุขอย่างไรมีความสุขอย่างไรแล้วก็ความเป็นอยู่ก็สุขสบายมากกว่าเมืองมนุษย์อายุก็ยืนกว่ามนุษย์เรานี่อายุ100 ปีนี่แต่เป็นสวรรค์นี่อาจจะแค่ชั่วโมงเดียวหรือ2 ชั่วโมงก็ได้และยิ่งถ้าเป็นนรกด้วยยิ่งอายุต่างกันมากเวลาต่างกันมากอย่างพระเทวทัตที่ตกอยู่ในอเวจีมหานรกสุปาพุทธะนางจินจามานวิกาเนี่ยที่โดนแผ่นดินสูบมาเนี่ยหรือคนที่ไปข่มขืนนางอุบลวรรณาหรือนันทยักษ์ที่ไปตีศีรษะของพระสารีบุตรในขณะที่เข้าฌานสมาบัติเนี่ยนิโรธสมาบัติตกไปถ้านับในเมืองมนุษย์เราก็เพิ่ง2,000 กว่าปีแต่ถ้าเป็นในสวรรค์ในนรกเนี่ยมันอาจจะแค่ผ่านไปแค่1 นาทีก็ได้เพราะว่าเวลามันต่างกันในสวรรค์นี้ก็มีบรรยายอยู่ในอภิธรรมก็บอกว่าเวลาก็ต่างกันแต่บางคนบอกทำไมญาติเราตายแล้วหายเงียบเลยไม่เห็นกลับมาบอกสบายหรือไม่สบายลำบากหรือไม่ลำบากก็ไม่เห็นมาบอกเขาก็มีข้ออุปมาว่าถ้าเกิดว่าญาติเราไปตกนรกอยู่มันก็เหมือนการไปติดคุกติดตารางผู้คุมที่ไหนจะอนุญาตให้มาบอกเขาไม่ให้ออกมาหรอกหรือถ้าเกิดไปเกิดในสวรรค์เนี่ยมัวแต่เพลิดเพลินเพราะว่าสวรรค์เนี่ยในบรรยายอยู่ในอภิธรรมเนี่ยก็บอกว่ามันจะลื่นเริงบันเทิงใจมีความสุขขนาดไหนก็มัวแต่เพลิดเพลินเพลิดเพลินยินดีในอัตภาพความเป็นเทวดาเนี่ยลืมไปลืมกลับมาบอกพอนึกมาได้ที่มันอาจจะผ่านไป5 นาทีของสวรรค์แต่ว่ามันเป็น100 ปี1,000 ปีของมนุษย์ไปแล้วญาติเราตายไปหมดแล้วก็มีเพราะนั้นเวลามันต่างกันก็จะพรรณนาเรื่องของสวรรค์ว่ามันเกิดมาจากการทำความดีการทำความดีตอนสมัยที่เป็นมนุษย์ก็จะบรรยายเรื่องของสวรรค์แล้วข้อต่อมาก็พูดถึงโทษของกามโทษของกามเนี่ยอย่างเรื่องราวที่เกิดของแวบมาหาพระอีกนิดนึงมันก็เกิดมาจากควบคุมจิตใจไม่ได้โทษของกามนั่นเองก็เกิดความรักเกิดความหลงขึ้นมาก็ทำให้เสียไปเลยอายุก็มากแล้วก็บวชมาก็นานแล้วก็ยศถาบรรดาศักดิ์ก็สูงองค์สมเด็จพระสัมมาองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ทรงพระราชทานยศให้ถึงขั้นชั้นธรรมเนี่ยเพราะนั้นกิเลสตัณหาไม่เลือกใครหรอกโยมมันไม่เลือกว่าคนนั้นจะเป็นใครจะเป็นเจ้าคุณเป็นพระธรรมดามันเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นแหละแต่พระองค์ก็พูดบรรยายถึงเรื่องโทษของกามดังนั้นจะเห็นว่าคนเราจะบรรลุธรรมเนี่ย
นะส่วนใหญ่ก็ต้องออกมาจากออกมาจากกามอย่างน้อยก็ชั่วคราวพอรักษาศีล8เนี่ยเราไม่ยุ่งแล้วประพฤติพรหมจรรย์ชายก็ไม่ถูกต้องกายหญิงหญิงก็ไม่ถูกต้องกายชายประพฤติพรหมจรรย์ข้อที่3นะถ้าเป็นศีล5กาเมสุมิจฉาเนี่ยเป็นสามีเป็นภรรยาของตนเองไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นอภรรมจริยานี่ไม่ว่าจะเป็นใครก็ไม่ถูกต้องตัวกันนี่ก็บรรยายถึงเรื่องของโทษของกามโทษของกามถ้ามีมากไม่รู้จักควบคุมมันก็จะทำให้เกิดโทษเสียหายเสียเวลาอย่างที่เกิดเรื่องเกิดราวมาส่วนใหญ่ก็จะเกิดเรื่องของเรื่องกามนี่เป็นหลักนี่พระองค์ก็บรรยายถึงเรื่องโทษของกามต่อมาพระองค์พูดถึงเรื่องเนกขัมมะการถือบวชการถือบวชจะเห็นว่า คนสมัยก่อนในประเทศอินเดียเนี่ยเขาจะแบ่งอายุออกเป็น3 ช่วงใช่ไหมช่วงปฐมวัยก็เป็นช่วงที่จะต้องเล่าเรียนศึกษาวิชาความรู้เพื่อที่จะเอาไปประกอบอาชีพพอมัชฌิมวัยก็วัยกลางคนเนี่ยก็มีครอบครัวสร้างฐานะให้เป็นปึกเป็นแผ่นส่งลูกส่งหลานเรียนให้เรียบร้อยแล้วปัจฉิมวัยสุดท้ายก็จะปลีกวิเวกจะละทิ้งบ้านเรือนละทิ้งครอบครัวหาความสงบเข้าไปในป่าถ้าสมัยไหนไม่มีพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาก็จะไปอยู่ตามป่าตามไปปลีกวิเวกไปบำเพ็ญตบะคนสมัยก่อนประเทศอินเดียจะเป็นอย่างนั้นถ้าเกิดว่าโชคดีเกิดมาทันพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งก็จะได้รู้วิธีการที่จะทำให้พ้นทุกข์เหมือนกับท่านทั้งหลายเนี่ยถ้านับอายุมันก็60อัพกันทุกคนแล้วก็เหมือนเป็นปัจฉิมวัยบั้นปลายของชีวิตสร้างหลักสร้างฐานพอสมควรแล้วทำงานก็น้อยลงหรือบางท่านก็เกษียณแล้วก็ได้มีเวลาพักผ่อนมีเวลาเป็นของตนเองมากขึ้นนอกจากการดูแลสุขภาพแล้วเราก็หาทางที่จะหาที่พึ่งทางจิตใจอาตมาไม่ปฏิเสธนะว่าลูกก็ดีทรัพย์สมบัติที่โยมมีก็ดีเนี่ยมันก็เป็นที่พึ่งได้แต่ว่ามันก็เป็นที่พึ่งในชั่วครั้งชั่วคราวเป็นที่พึ่งได้มีขีดจำกัดไม่เหมือนที่พึ่งที่เราจะแสวงหาก็คือคุณงามความดีเนี่ยมันจะติดตัวเราไปทุกภพทุกชาติคนโบราณโยมฟังอยู่บ่อยๆใช่ไหมมีเงินมีทองอย่างมากก็ส่งเราได้แค่โรงพยาบาลหรือว่าอำนวยความสะดวกให้เราตาไม่ดีก็ตัดแว่นขาไม่ดีก็ไปซื้อไม้เท้ามาซื้อรถเข็นมาอำนวยความสะดวกให้กับตัวเราเองฟันหักก็ไปใส่ฟันปลอมมันก็ดูแลได้แค่นี้อย่างมากสุดก็แค่โรงพยาบาลไปหาหมอมีลูกมีหลานก็ส่งได้แค่ป่าช้าอย่างมากก็ไปฌาปนกิจไปฮอลลีวูด forever แค่นั้นส่งเราแค่นั้นทุกคนก็ต้องกลับกันหมดแล้วคราวนี้ก็ตัวใครตัวมันแล้วเพราะนั้นทานก็ดีศีลก็ดีความดีก็ดีที่โยมทำไว้นั่นแหละมันจะเป็นที่พึ่งเราในตอนที่เราเอ่อจากโลกนี้ไปแล้วเพราะนั้นเราก็จะต้องหาโอกาสหาเวลาที่จะต้องปลีกวิเวกนะเมื่อทำความเพียรเรียกว่าเนกขัมมะก็คือถือบวชถือบวชเราไม่จำมันไม่จำเป็นต้องมาวัดก็ได้บางทีแข้งขาเราไม่ดีร่างกายเราไม่ดีเราก็เอาบ้านเอาห้องนอนเรานี่แหละเป็นวัดเป็นห้องวิปัสสนาของเราเพราะการปฏิบัติธรรมมันสามารถทำได้ทุกที่แต่ส่วนใหญ่ที่เรามาวัดเพราะว่ามันจะอ่าตัดปริโภทบางคนมีหมามีแมวอยู่เนี่ยมันเห็นมันก็อดที่จะไปห่วงไปอะไรไม่ได้แต่ถ้าเรามาวัดเราก็อาจจะไม่เห็นเราก็อาจจะตัดได้แต่ถ้ามาวัดแต่มันไม่สงบมาวัดแล้วมันวุ่นวายเราก็เอาห้องนอนเราเอาบ้านเรานี่แหละเป็นห้องวิปัสสนาเพราะว่าการทำวิปัสสนาการทำกรรมฐานมันทำได้ทุกที่ถ้ายังเป็นวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นรอบตัวเราเราก็นำมาเป็น
กรรมฐานได้ทั้งนั้นผ่านทวารทั้ง6เนี่ยทางตาในขณะที่เห็นในทางหูในขณะที่ได้ยินทางจมูกในขณะที่เราได้ดมกลิ่นมันในขณะที่เราทางทางปากในขณะที่เราลิ้มรสทางลิ้นนะทางกายในขณะที่เราสัมผัสหรือในขณะที่ใจเรานึกเราคิดสิ่งเหล่านี้ก็นำมาเป็นกรรมฐานได้ทั้งนั้นรอบตัวเรานี่เป็นกรรมฐานโดยเฉพาะการศึกษาทางธรรมกว้างศอกยาวาหนาคืบร่างกายของเรานี่แหละมาเป็นอุปกรณ์เป็นเหมือนกับเรือที่เราจะข้ามฟากไปสู่ฝั่งพระนิพพานเวลาเราข้ามฟากไปแล้วเราก็มายึดติดเรือเรือที่เราข้ามฟากไปเราไม่ยึดติดถ้ายึดติดแล้วจิตมันไปเกาะอยู่มันไม่สามารถที่จะหลุดพ้นไปได้เพราะการจะข้ามพ้นไปสู่ความพ้นทุกข์มันต้องละทุกสิ่งทุกอย่างต้องละทุกสิ่งทุกอย่างรักขนาดไหนหวงขนาดไหนสุดท้ายทุกคนก็ต้องจากกันไปจากไปคนเดียวมาคนเดียวก็ต้องไปคนเดียวมามือเปล่าก็ต้องไปมือเปล่าแต่เรามาแล้วอย่าขาดทุนมาแล้วอย่าขาดทุนเราต้องเอาทรัพย์ภายในกลับไปให้ได้เรารู้แล้วทรัพย์ภายนอกมันอำนวยความสะดวกให้เราได้แค่ชาตินี้เท่านั้นเราจะต้องเปลี่ยนทรัพย์ภายนอกให้มาเป็นทรัพย์ภายในถึงจะติดตัวเราได้ไปทุกภพทุกชาตินะก็ขอฝากญาติโยมไว้สรุปแล้วธรรมะที่พุทธเจ้าสอนบ่อยๆก็สอนเรื่องของไตรสิกขาคือศีลสมาธิปัญญาแล้วก็สอนถึงเรื่องของอนุปุพพิกถาห้าสอนถึงเรื่องการให้ทานอานิสงส์ของการให้ทานสอนถึงเรื่องศีลอานิสงส์ของการรักษาศีลสอนเรื่องของสวรรค์พรรณนาถึงสวรรค์ว่าเราทำความดีแล้วสวรรค์ก็เป็นสิ่งตอบแทนเป็นสิ่งตอบแทนเป็นโบนัสสำหรับการทำความดีของเราสอนถึงเรื่องโทษของกามเนี่ยโทษของกามหลายคนก็เสียหายเพราะเรื่องของกามแล้วก็สอนถึงเรื่องการออกมาจากกามถึงแม้ว่าจะออกไม่ได้เด็ดขาดเราก็ออกเป็นครั้งเป็นคราวถึงวันวิสาขะวันมาฆะวันอาสาฬหะหรือการมีข้อปฏิบัติที่นั่นที่นี่เราก็ออกมาชั่วครั้งชั่วคราว5 วัน7 วัน3 วันก็ได้ชื่อว่าเราได้บำเพ็ญธรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสบ่อยแล้วก็ทำให้คนเป็นโสดาบันมากที่สุดก็คืออนุปุพพิกถาห้าเอาละวันนี้อาตมาได้บรรยายในเรื่องของธรรมที่พุทธเจ้าแสดงบ่อยๆมาก็เห็นว่าสมควรกับเวลาก็จะขอยุติเรื่องของการบรรยายไว้แค่นี้ก่อนต่อไปก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้ดูเรื่องของจิตใจดูเรื่องของจิตใจเป็นพี่เลี้ยงประคับประคองจิตของเราให้อยู่ในกรอบให้อยู่ในสติให้อยู่ในความดูแลของสติอย่าปล่อยให้จิตของเราไปอยู่ตามลำพังให้อยู่ในความดูแลของสติตลอดเวลาจนกว่าจะได้เวลาแล้วอาตมาก็จะได้พาท่านทั้งหลายกวดแผ่เมตตากรวดน้ำเป็นระดับสุดท้ายต่อไปสาธุสาธุสาธุสวัสดีครับออกแล้วนะครับ